Good morning, Thailand. It's 3 p.m. So let's start the lesson. I'm Andre Jansen. You can call me AJ if you want. That's my nickname. And this is lesson 3 of Western Worldviews. So if you're just joining us now, I hope you eventually get around to watching part 1 and 2, where we talk about introduction to worldviews and then talked about Christianity. That was last time. And with me today is Ajahn Chanya. สวัสดีค่ะ Ajahn Chanya? Morning ค่ะ everyone แล้วก็สวัสดีค่ะอาจารย์อันเดรค่ะ Thank you so much for being with us today and we feel honored to have you as our lecturer today on the topic of วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์อันเดรียส Jansen ค่ะท่านจะมาสอนเรานะคะ Lesson 3 ค่ะบทเรียนที่3นะคะในหัวข้อ Atheism right Atheism That's right, Ajahn Chanya. okay so you told me earlier that you would like to get questions from the audience about the last week lessons If you have any questions about last week's lesson, you can write it down now. But we'll begin today's lesson shortly. Just reminding everyone, I only speak English really. I only speak Thai nit noi. So Ajahn Chanya will translate everything. She's the best translator I know. So I trust that she will get the message to you. Ajahn Chanya? Thank you so much ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ไว้วางใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในการแปลนะคะทักษะการแปลของชัญญาค่ะก็จะแปลอย่างดีที่สุดนะคะแล้วก็คงเนื้อความไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ All right. Thank you, Ajahn Chanya. All right. Let's start the screen sharing so we can start the presentation. Let's see if I remember how to do that. Here we go. Let's press the button. And no questions so far about No questions so far. Yeah, but many students say hi Yes. to Andre. Yes. Yep. Good morning to you in Thailand. It's afternoon here. 3 p.m. It's 6 hours ahead. 6 hours ahead คือที่นิวซีแลนด์ตอนนี้ก็6ชั่วโมงนะคะนำหน้าเราไปค่ะก็อยู่ในช่วงบ่ายแล้วนะคะของเราก็เพิ่งเริ่มต้นวันค่ะโอเค All right, here's our title card. Western Worldviews, Lesson 3. Atheism or Atheistic Materialism. Big word, but we'll explain. Ajahn Chanya? ค่ะบทเรียนที่3ของวันนี้นะคะ Atheism หรือ Atheistic Materialism นะคะ Atheistic Materialism นะคะก็คืออะไรโอเคเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะก็คือคร่าวๆก็คือมุมมองนะคะMaterialism ก็คือวัตถุนิยมนะคะวัตถุนิยมคือความเชื่อที่เชื่อว่าโลกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ประกอบขึ้นมาค่ะด้วยวัตถุหรือสสารที่จับต้องได้เพราะฉะนั้นบุคคลชาวตะวันตกที่มีแนวคิดนี้เนี่ยเขาก็จะเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็สิ่งที่พิสูจน์ได้หรือสิ่งที่ตามองเห็นนะคะAtheism ก็คือลัทธิหรือแนวความเชื่อค่ะคือเป็นแนวความเชื่อที่ไม่เชื่อในพระเจ้าค่ะแล้วก็เชื่อในวัตถุนิยมและสิ่งที่จับต้องได้สิ่งที่พิสูจน์ได้ค่ะ Yes. Thank you, Chanya. Here are some pieces of information about us. Here's me, Aj.Andre. This is the advanced special course that I'm teaching you. I graduated from physiotherapy with a physiotherapy degree in Otago, New Zealand. I'm a physiotherapist, but I'm also an English teacher whenever I go to Thailand, which has been some time now because of COVID-19. And I've edited journals. I've been ordained as a Buddhist monk. I've been at a few meditation retreats, and I've instructed meditation before. And here's Ajahn Chanya. Would you like to elaborate?
ค่ะก็thank you ค่ะอาจารย์อันเดรนะคะนี่คือประวัติการศึกษาแล้วก็ประวัติการทำงานนะคะชัญญาหรือที่หลายๆท่านก็รู้จักกันในชื่อของครูกระติกนะคะหรือ AJ กระติกค่ะก็จบคณะอักษรศาสตร์จุฬานะคะเอกภาษาอังกฤษโทวรรณคดีเปรียบเทียบนะคะแล้วก็จากนั้นไปเรียนต่อทางด้านครุศาสตร์ค่ะการสอนภาษาที่2ที่มหาวิทยาลัยลีดส์ที่ประเทศอังกฤษค่ะประสบการณ์การทำงานนะคะก็เคยเป็น education counselor นะคะเป็น private tutor รวมถึงเป็นผู้เขียนบทนะคะรายการสอนภาษาอังกฤษนะคะให้กับชุมชนของพวกเรานะคะแล้วก็เป็นผู้ประสานงานนะคะการปฏิบัติธรรมรวมถึงเป็นอาจารย์พิเศษของ The Peace Club of University of Otago ที่นิวซีแลนด์ด้วยเช่นกันค่ะโอเคค่ะนี่เป็นประวัติคร่าวๆค่ะ Thank you, Ajahn Chanya. Let's dive into the topic. Let's do it. Yes. เริ่มกันเลยค่ะ Atheism. Here are some symbols of atheism. Just like Buddhism and Christianity have symbols, atheism has some symbols too. So if you see a symbol like this, like an A, a happy A, maybe it looks like an atom, that's atheism. Ajahn Chanya? ค่ะ Atheism นะคะเขามีสัญลักษณ์นะคะเป็นรูปตัว A แบบนี้นะคะถ้าเราเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีความเชื่อนะคะลัทธิความเชื่อหรือแนวความคิดแบบ Atheism ค่ะ And people with this view are called atheists. นะคะบุคคลที่มีมุมมองความคิดหรือแนวความคิดนะคะแบบนี้นะคะแบบ Atheism นะคะถูกเรียกว่าหรือจะได้รับการเรียกว่า Atheist นะคะ Atheist But what does it mean? Word meanings. If you study the homework that I think Ajahn Toby might have shared with you, my vocab homework, this will become easier for you. Let's understand some word meanings. Ajahn Chanya? ค่ะเรามาดูความหมายของคำศัพท์กันนะคะต้องขอบคุณอาจารย์โทบี้ของเราด้วยนะคะที่ได้ส่งลิงก์คำศัพท์นะคะที่เกี่ยวข้องกับสไลด์ของอาจารย์อันเดรไปให้ในกลุ่มนะคะขอบคุณอาจารย์โทบี้ค่ะ First one, theism, the belief in God or gods. ค่ะ theism นะคะคือความเชื่อหรือแนวความคิดนะคะที่เชื่อในพระเจ้านะคะไม่ว่าจะองค์เดียวหรือหลายๆพระองค์นะคะเทพาต่างๆค่ะ Next, monotheism, only one God. นะคะถ้าเราใส่คำว่า mono เข้าไปนะคะเป็น monotheism ก็คือความคิดที่เชื่อในพระเจ้าองค์เดียวค่ะ Polytheism, many gods. ถ้าเราใส่คำว่า poly เข้าไปนะคะด้านหน้านะคะก็คือความเชื่อที่เชื่อในพระเจ้าหรือเทพานะคะหลายๆพระองค์ค่ะ Pantheism, God is everywhere and everything. ถ้าเราใส่แผนเข้าไปข้างหน้านะคะ Pantheism คือแนวความคิดนะคะที่เชื่อว่าพระเจ้านั้นอยู่ในทุกที่แล้วก็ในทุกๆสรรพสิ่งค่ะ And what's this? Atheism, no belief in God. ถ้าเราใส่ A เข้าไปด้านหน้านะคะ Atheism ก็คือความคิดหรือแนวความคิดว่าไม่มีพระเจ้าเป็นแนวความคิดที่ไม่เชื่อในพระเจ้าค่ะ If you remember from lesson 1, worldviews can be strong or mild. So atheists is the same. Some say gods don't exist. Others say, I'm not sure, but I don't believe in gods. นะคะก็ในผู้ที่นะคะยึดถือหรือมีความคิดแบบ Atheism นะคะก็จะมีหลากหลายดีกรีหลากหลายระดับนะคะบางท่านก็ไม่เชื่อแบบ 100% เลยไม่เชื่อเลยว่ามีพระเจ้านะคะแต่ก็ยังมีบางกลุ่มนะคะที่ก็เชื่อในทำนองที่ว่าไม่แน่ใจนะคะเหมือนกับว่าเป็นแนวไม่แน่ใจนะคะฉันไม่แน่ใจว่า
มีพระเจ้าหรือเปล่าแต่ว่าฉันคิดว่าไม่มีนะคะก็จะเป็นแนวกึ่งแบบนี้นะคะแต่ว่าพื้นฐานแล้วก็คือคิดว่าไม่มีค่ะ Alright, so that's the definition of the word atheism. To summarize, อาจารย์ชัญญา และนี่ก็คือatheism ค่ะก็คือความคิดหรือแนวความคิดที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าค่ะ But there's more to it than that when we're talking about worldviews. Next page. So here comes that big word, atheistic materialism, which is don't believe in God and don't believe in some other things. อาจารย์ชัญญา และแนวความคิดนะคะของ atheistic materialism นะคะก็คือความคิดเรียกว่าเป็นในเชิงก็คือไม่เชื่อในพระเจ้านะคะแล้วก็เชื่อในวัตถุที่จับต้องได้เนี่ยนะคะหลักใหญ่ใจความก็คือไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงนั่นเองนะคะ such as souls แล้วก็ยังไม่เชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อว่ามีจิตวิญญาณอยู่ภายในอันนี้เขาไม่เชื่อในดวงจิต spirits วิญญาณต่างๆก็ไม่เชื่อค่ะ inner body คือกายภายในนะคะอาจจะเป็นกายธรรมต่างๆนะคะใดๆก็ไม่เชื่อค่ะ heaven or hell ไม่เชื่อในสวรรค์แล้วก็นรก the afterlife ไม่เชื่อใน the afterlife ก็คือไม่เชื่อในโลกหลังความตายค่ะ the law of karma ไม่เชื่อใน the law of karma ไม่เชื่อในกฎแห่งกรรม rebirth ไม่เชื่อใน rebirth คือไม่เชื่อเรื่องการกลับมาเกิดใหม่นะคะ why because these things are supernatural เพราะว่าความเชื่อนะคะใน souls ใน spirits ใน inner body heaven hell afterlife law of karma แล้วก็ rebirth นี้นะคะเป็นความคิดในแนว supernatural นะคะ supernatural คือเหนือธรรมชาตินะคะเหนือสิ่งที่เรามองเห็นหรือจับต้องได้เขาก็จะไม่เชื่อเลยค่ะ so under atheistic materialism this is what they think the supernatural is not real so all of those things are not real เชื่อว่าอะไรที่เหนือธรรมชาตินะคะเหนือกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์นะคะพิสูจน์ไม่ได้ก็ไม่จริงค่ะไม่มีอยู่จริง so that's what they don't believe in but what do they believe in อาจารย์ชัญญา แล้วเขาเชื่ออะไรนะคะ atheistic materialism is short for materialistic monism. It means that the universe is only made up of one kind of thing, physical things. อาจารย์ชัญญา ค่ะatheistic materialism นะคะก็ย่อมาจากนะคะmaterialist monism นะคะmaterialistic monism ก็คือเอกนิยมนะคะทางวัตถุก็คือเชื่อว่าจักรวาลนี้นะคะ is made up of ประกอบไปด้วยวัตถุประกอบด้วยสิ่งเดียวอะค่ะคือมวลสารหรือว่าวัตถุสิ่งเดียวที่เหมือนกันทั้งหมดนะคะซึ่งเป็น physical things คือเป็นสิ่งทางกายภาพสิ่งที่ตามองเห็นสิ่งที่จับต้องได้ค่ะ so just so you know physical things atoms นะคะแล้วก็สิ่งกายภาพนะคะหรือวัตถุที่เขาเชื่อว่าประกอบขึ้นมานะคะเป็นจักรวาลเนี่ยก็คือในเรื่องของ atoms นะคะ molecules molecules heat ความร้อนเนาะค่ะ light แสงสว่าง waves คลื่นนะคะคลื่นเสียงคลื่นแสง physical forces
physical forces นะคะแรงทางกายภาพนะคะ chemical reactions ปฏิกิริยาทางเคมี and so on. What is it about all of these things? Well, they call these things natural. Ajahn Chanya? ค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเขามองว่าเป็น natural คือสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติสิ่งที่มองเห็นสิ่งที่มีอยู่จริงนะคะ So you have the natural and the supernatural. In the Buddhist worldview, you have both. And even in Christianity, you have both, natural and supernatural. But in atheism, no supernatural, just natural. ค่ะในมุมมองของผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องพระเจ้านะคะหรือว่าจิตวิญญาณต่างๆนะคะก็คือatheist นะคะเขาเชื่อว่าจักรวาลนะคะมีแค่สิ่งทางกายภาพเท่านั้นนะคะเขาจะไม่เชื่อใดๆที่ตามองไม่เห็นหรือพิสูจน์ไม่ได้ก็คือไม่เชื่อในเรื่อง supernatural เรื่องเหนือธรรมชาตินะคะใดๆเลยนะคะเขาจะเชื่อในสิ่งที่เป็น natural คือเห็นมีอยู่จริงตามธรรมชาติเท่านั้นซึ่งต่างกับชาวพุทธหรือว่าชาวคริสต์นะคะที่เชื่อว่าจักรวาลนี้มี2ส่วนก็คือทั้งส่วนที่เป็น natural ก็คือสิ่งที่เกิดมีอยู่ตามธรรมชาติที่เรามองเห็นที่เราจับต้องได้นะคะและก็สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะในอีกมิติหนึ่งนะคะหรือในโลกของ supernatural ค่ะทั้งชาวพุทธชาวคริสต์นะคะผู้ที่เชื่อในเรื่องจิตวิญญาณก็จะเชื่อในเรื่องของทั้ง supernatural แล้วก็ natural ย้ำอีกทีส่วนผู้ที่เป็น atheist ก็คือจะเชื่อในสิ่งที่เป็น natural มีอยู่ตามธรรมชาติในสิ่งที่ตามองเห็นและพิสูจน์ได้เท่านั้นค่ะ Thank you, Ajahn Chanya. And here's a quote from Bill Nye, the science guy. He says, "Science is the best idea humans ever had. The more people who embrace that idea, the better." Mr. Bill Nye โอเคคุณบิลไนน์นะคะเขาก็พูดว่านี่ค่ะนี่คือโค้ดของท่านนะคะเขาบอกว่า science is the best idea humans have ever had ท่านเชื่อในวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะคะ atheist นะคะเชื่อในวิทยาศาสตร์และสิ่งที่ตามองเห็นและพิสูจน์ได้นะคะท่านบอกว่าวิทยาศาสตร์นั้นเป็นความคิดที่ดีที่สุดเป็นแนวคิดที่ดีที่สุดที่มวลมนุษยชาติเคยมีมาเลยนะคะยิ่งมีคนมากเท่าไหร่ที่เชื่อในวิทยาศาสตร์ก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นค่ะ So everything you see on this page can explain everything else I'm about to say. So if you just remember these basics, it will help you understand everything about atheists and materialism. Ajahn Chanya? Great นะคะเพราะฉะนั้นหน้านี้นะคะ capture ไว้เลยก็ได้นะคะทุกท่านแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะโหลดลง YouTube นะคะหลายๆท่านสามารถกลับมาดูซ้ำได้นะคะมาทบทวนได้นะคะหน้านี้นะคะก็จะเป็นพื้นฐานเลยค่ะของแนวความคิดของ Atheist นะคะคือผู้ที่เชื่อในวิทยาศาสตร์แล้วก็วัตถุนะคะและสิ่งที่จับต้องได้ค่ะ Thank you. Next. What is the material universe? This is just a reminder about what it is and how big it is from the scientific perspective. It's a video. Let's just see if we can load it. But that's the physical universe. So it's a big place and it's mostly empty space. And as far as humans know, humans are alone in the universe. Ajahn Chanya? So they believe that humans are alone in the universe? There may be aliens, but other than that, humans are alone in the universe. So some believe in aliens? Yes, but usually because atheists or atheistic materialists value science so much,
They won't believe in aliens unless science proves they're aliens. ค่ะatheist นะคะเขาก็มีความเชื่อนะคะในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวอยู่นะคะโดยเฉพาะถ้าวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้ว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงเนี่ยเขาก็เชื่อค่ะคือเขาจะเชื่อใดๆก็ตามถ้ามีวิทยาศาสตร์รองรับOkay, where are we? So we just talked about the material universe. Let's just talk a bit more about some definitions, just so we're clear. This is a Venn diagram. Aj.Andre. ค่ะและนี่เรามาดูกันที่ Venn diagram กันนะคะเป็นแผนภูมินะคะที่เราคุ้นเคยค่ะ In the blue circle on the left, it's theism. People who believe in gods. นะคะในชาร์ตด้านซ้ายนะคะสีฟ้านะคะ Theism ก็คือนะคะกลุ่มบุคคลนะคะที่เชื่อในพระเจ้านะคะแล้วก็เทพีนะคะเทพาต่างๆนะคะนางฟ้าเทวดาต่างๆค่ะ And the big orange circle is called atheism. Aj.Andre. ค่ะแล้วก็ที่แผนภูมิด้านขวานะคะสีส้มนะคะก็คือ atheism นะคะก็คือเป็นกลุ่มบุคคลที่เชื่อนะคะในแนวคิดแบบ atheism หรือที่เราเรียกว่า atheist นะคะกลุ่ม atheist นะคะเขาก็เชื่อใน materialism คือวัตถุนิยมค่ะ And these circles are separate because you can't be both at the same time.You either do believe in gods or you don't. ก็เราจะเห็นว่าถ้าบุคคลใดนะคะเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มทางด้านซ้ายมือนะคะแล้วบุคคลใดที่ไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณก็จะเป็นกลุ่มขวามือก็คือเชื่อในคอนเซ็ปต์ในแนวคิดที่ว่าไม่มีพระเจ้าแล้วก็ในวงกลมนะคะย่อยที่อยู่ในด้านขวามือเนี่ยก็คือไม่เชื่อในเรื่องพระเจ้าแล้วก็จะไปเชื่อในเรื่องของวัตถุนิยมเรื่องของวิทยาศาสตร์ค่ะ And the smaller oval in atheism is called materialism because people who only believe in material things can't believe in gods. นะคะก็แยกกันชัดเจนนะคะเชื่อในพระเจ้าแล้วก็ไม่เชื่อในพระเจ้าพวกกลุ่มที่เขาไม่เชื่อในพระเจ้านะคะหรือว่าโลกวิญญาณนะคะเขาก็จะไปเชื่อในเรื่องของวัตถุเรื่องของศาสนาเรื่องของวิทยาศาสตร์ค่ะ So sorry if that's a little boring but I thought it's important to clarify. It's useful to know ค่ะคือเป็นประโยชน์ของพวกเราเองนะคะที่ได้รับทราบนะคะข้อมูลเหล่านี้ค่ะ Thank you ค่ะอาจารย์ Andre this is great. All right. Next, here are some Western atheist populations. It's from Wikipedia. I don't know how accurate it is, but it seems true to me based on my experiences. So, different regions of the Western world. European Union, 20%. United Kingdom, 25%. So that's 1/4 of people. But in the USA, only 4%. So atheism is much less common in America. And round about where I live, Australia and New Zealand have quite high atheism levels at 30 and 42%. Aj.Andre? น่าสนใจมากเลยค่ะทุกท่าน Western Atheist Population นะคะเจอ3คำนะคะขออนุญาตคุยเรื่องภาษานิดหน่อยนะคะเราแปลคำหลังสุดก่อนนะคะ population นะคะประชากรนะคะแล้วก็ค่อยแปลคำที่อยู่ด้านหน้านะคะซึ่งเป็นคำขยายประชากร Atheist ที่มีแนวคิดที่ไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในโลกจิตวิญญาณนะคะ Western ในโลกตะวันตกนะคะหรือในสังคมตะวันตกนั้นนะคะแบ่งตาม region คือภูมิภาคนะคะถ้าเป็นในโซนยุโรป European Union นะคะ 20% ค่ะ
นะคะที่เขาไม่เชื่อในพระเจ้านะคะ United Kingdom นะคะที่อังกฤษนะคะ25%นะคะอันนี้คือไม่เชื่อเนาะเป็น Atheist นะคะไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในโลกวิญญาณนะคะที่ USA นะคะค่อนข้างน้อยเนาะ 4% นะคะออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะคะ 30% แล้วก็ 42% ตามลำดับค่ะOkay. And this is a brief history of Western atheism. About 300 years ago, there was something called the Age of Enlightenment. Aj.Andre. และนี่คือ brief history นะคะ brief history คือประวัติศาสตร์ brief นะโดยย่อนะคะของ Western Atheism นะคะของแนวความคิดที่หรือความเชื่อที่ไม่เชื่อในพระเจ้าในสังคมตะวันตกนะคะก็เริ่มมานะคะในยุคของ the Age of Enlightenment นะคะเมื่อประมาณ300 กว่าปีมาแล้วก็น่าจะยุคสมัยอยุธยาประมาณนั้นนะคะถ้าเกิดเทียบในเมืองไทยนะคะอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นช่วงเวลาค่ะในสังคมตะวันตกที่เขาเชื่อในแนวคิดแบบ Atheism ก็คือไม่เชื่อในพระเจ้านะคะเรียกว่ายาวนานมาตั้งแต่ยุคนั้นกันแล้วทีเดียวนะคะที่เขาไม่เชื่อในพระเจ้าค่ะSo before that time, Europe was just Christian. But during the Age of Enlightenment, the philosophers and academics argued against the existence. ค่ะก็philosophers นะคะนักปรัชญานะคะแล้วก็ academics นะคะนักวิชาการนะคะก็ได้ถกเถียงนะคะแล้วก็ argued against right คือเหมือนเขาถกเถียงกันเขาไม่เชื่อเรื่องการ existence การมีอยู่ของพระเจ้าค่ะ Because remember, in the Western world, there was only Christianity, so it was an easy question. Just does this one God exist or not? In other parts of the world, it would have been a different story because other parts of the world might have more complicated beliefs about gods and spirits and spiritual things. Aj.Andre. ค่ะก็จะเห็นว่าชาวตะวันตกเขาก็เป็นนักคิดนะคะเขาก็ด้วยความที่ในสังคมตะวันตกเนี่ยหลักๆก็คือจะมีศาสนาคริสต์เป็นหลักแต่ก็จะมีชาวตะวันตกกลุ่มหนึ่งหรือบางส่วนหรือจำนวนมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะ philosophers แล้วก็ academics นะคะที่ท่านก็ได้มามีจริงไหมเนี่ยGodพระเจ้ามีจริงไหมอะไรแบบนั้นนะคะ Okay. So 200 years later, that's 100 years ago approximately, atheism gained more support in the scientific movement, anarchism, feminism, and Marxism or communism. ตั้งแต่1900นะคะก็ช่วง Victorian era เนาะนะคะช่วง Victorian era ก็ตรงกับประมาณรัชกาลที่5ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ Atheism นะคะแนวคิดที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยก็ยิ่งได้รับการสนับสนุนมากขึ้นคือมีคนเชื่อมากขึ้นนะคะแล้วเขาก็ไปสนับสนุนความเชื่อนะคะในแนว scientific movement คือทางวิทยาศาสตร์นะคะ Anarchism ก็คือระบบการปกครองที่ไม่มีผู้ปกครองนะคะเป็นการปกครองโดยกลุ่มคนที่เท่าเทียมกันอย่างเงี้ยนะคะFeminism ก็คือสตรีนิยมนะคะก็คือให้สิทธิเสรีภาพนะคะให้สิทธิ์ให้เสียงกับสุภาพสตรีมากขึ้นนะคะรวมถึง Marxism หรือ Communism ก็คือระบบเศรษฐกิจแบบที่ทุกคนเท่าเทียมกันนะคะอันนี้ก็คือคนในสังคมตะวันตกเนี่ยก็ไปเชื่อนะคะในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ scientific movement anarchism feminism Marxism or communism มากขึ้นนะคะแทนที่จะไปเชื่อในเรื่องของพระเจ้านะคะดังที่เป็นมาค่ะ Thanks, Aj.Andre. So, and we have another quote or quotation here. Well, a slogan. Atheists. In science, we
trust อาจารย์ชัญญะอันนี้ก็เป็นมอตโต้นะคะ and it mirrors or rhymes with a motto about Christianity that you can see on the $1 bill that you learned last time in Christianity. The American dollar bill has "In God we trust," but atheists said, "Nope, we'll flip it around. In science we trust," because science is so important to atheists. อาจารย์ชัญญะค่ะถ้าเราจำกันได้นะคะสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องของแนวความคิดแบบศาสนาคริสต์นะคะ In God we trust ในthank you ค่ะใช่ค่ะอนาธิปไตยนะคะ Anarchism นะคะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะAtheist นะคะเขาก็ไม่เชื่อใน God ใช่ไหมคะเขาไม่เชื่อในพระเจ้านะคะเขาก็จะไปเชื่อในวิทยาศาสตร์แทนคือถ้าเป็นชาวคริสต์ก็คือ In God we trust ที่เราเห็นในธนบัตรแบงค์นะคะของอเมริกานะคะเชื่อในพระเจ้าแต่ว่า Atheist เนี่ยเขาบอกว่า In science we trust เขาเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์We've got a question from Manov Sutum Sira Nang How about Buddhism? Which area are we? I'm not quite sure what you mean by area. I don't know if you mean like a physical area or a Venn diagram area or something else. If you could clarify, I can give a better answer. Thank you. Atheism has an idea on the origin of humanity. แล้วจุดเริ่มนะคะ origin ของจุดเริ่มของมวลมนุษยชาตินะคะ evolution นะคะวิวัฒนาการนะคะจุดเริ่มต้นของมนุษยชาติเนี่ยในแนวความคิดแบบ atheism นะคะในแบบที่ไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในโลกวิญญาณเนี่ยเป็นอย่างไรคะ So if you remember, let's just recap a little bit. Buddhism has its own idea about how humans started. Christianity has its own idea that God simply created humans to look completely human and to look like God right there and then during the 7 days of creation. อาจารย์ชัญญะค่ะก็ดังที่เราเรียนกันไปเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะคะถ้าในมุมมอง So let's have a look. Wait a second คือit's basically can I clarify a little bit more ค่ะถ้าในมุมมองของศาสนาคริสต์นะคะก็คือดังที่เราเรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะพระเจ้าเป็นผู้สร้างมนุษย์แล้วก็สรรพสิ่งทั้งหลายนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Atheist นะคะคือผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยเขามองว่าหรือเขาศึกษาค้นคว้าในแบบของเขาแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของมนุษย์และวิวัฒนาการของมนุษย์นั้นเนี่ยเป็นอย่างไรเริ่มมาอย่างไรค่ะ Okay, are you ready for a fun video? How humans evolved. Evolved is from the word evolve, which is all related to evolution. Oh, just to pause there. The makers of the video made a typo. They said it took 3.8 million years for humans to evolve, but what they meant was 3.8 billion years. อาจารย์ชัญญะค่ะอาจารย์อันเดรนะคะคิดว่าตรงมิลเลียนตรงนี้น่าจะเป็นบิลเลียนนะคะ1,000 ปีมากกว่าค่ะ billion. And if you look on the left of the screen, you can see a time scale going from the past to the present. Let's go. And there you have it. Any comments, Ajahn Chanya? Wow, it's just I can understand คือ the worldview ค่ะ it's like I can understand like that they see things in their one-dimensional way, scientific based
like science based คือเข้าใจได้เลยใช่ไหมคะทุกท่านถ้าในมุมมองของชาว Atheist นะคะว่าทุกอย่างเนี่ยคือมีวิวัฒนาการมาแล้วก็ประกอบไปด้วยสสารหรือวัตถุอย่างเงี้ยนะคะคือเขามองทุกอย่างในแบบในด้วยสิ่งที่ตามองเห็นจริงๆ yes like what eyes can meet you know and yeah that's just like the basis of beliefs yeah and the interesting thing is that Thai if you want so your audience can understand I speak in Thai too ค่ะ so that means they believe that human come from apes yes humans come from apes นะคะดังที่เราเห็นในคลิปนะคะ to be specific the atheistic materialists believe humans are apes they are the same kind of creature โอเคนะคะatheist หลายๆท่านอาจจะพอทราบอยู่แล้วนะคะเขาเชื่อว่ามนุษย์ก็คือลิง ที่ผ่านวิวัฒนาการมาแล้วนั่นเองนะคะค่ะOkay thanks Does it mean that they love monkeys and apes more than other animals? Not necessarily. I think I think humans love cats and dogs more than apes, mostly. But yeah, billions of years they're talking about. Billions of years to change. Billions of years. Yes, and Christianity has it that some Christians believe humanity was created only 6,000 years ago. Some believe it was much longer, but it was still creation. But atheistic materialists believe that evolution happened and it took billions of years. That's that. And what's next? What about the mind? Because we talked about evolution. You just saw the body, the physical being of a human. What about the mind? Atheists have a different concept from Buddhists. Aj.Andre? ค่ะนะคะคลิปนะคะของวิวัฒนาการของมนุษย์นะคะในมุมมองของชาวเอเทียสที่เราเพิ่งได้ดูไปรวมถึงคลิปที่เราได้ดูเกี่ยวกับโลกและจักรวาลนะคะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างที่เราได้ดูไป2คลิปนะคะอันนั้นก็จะเป็นมุมมองทางกายภาพนะคะด้านนอกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วในเรื่องของระบบวิธีคิดต่างๆเนี่ยเอเทียสเขามีความเห็นว่าอย่างไรค่ะ I want to make one correction though. I should have said atheists have a different concept from Thai Buddhists because there is such a thing as atheist materialist Buddhists. Okay. But that's not the focus of my Western Worldviews program. Aj.Andre? We can have like another special episode about that. If you want to ask me about it, I'll tell you. Yes. ขอบคุณค่ะ So not that one. So definition of the mind in atheistic materialism. It's just the brain or the function of the brain, the working of the brain, but nothing spiritual or supernatural. Aj.Andre? ค่ะในเรื่องของจิตใจนะคะเอเทียสนะคะหรือผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้านะคะเขามองว่าทุกอย่างมาจากสมองนะคะแล้วก็การทำงานของสมองค่ะเรื่องของจิตใจอารมณ์เนี่ยมาจากสมองนะคะใจหรือ mind เป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นสิ่งเดียวกับ brain สมองค่ะนั่นหมายความว่าถ้าสมองตายใจก็ตายดวงจิตก็ดับไม่มีอะไรหลังจากนั้นAnd what does that mean for how we think about the world and people? For atheistic materialists, every newborn mind is a blank slate. Aj.Andre? ค่ะจริงๆแล้วเขา so that means atheists probably
do not believe in the soul or yeah you clarify that they don't believe in the soul ดังนั้นจริงๆแล้วในเรื่องของดวงจิตหรือจิตวิญญาณใดๆเขาก็ไม่เชื่อนะคะอย่างที่ชัญญาเพิ่งกล่าวไปก็คือถ้าสมองดับหรือสมองตายร่างกายนี้ก็คือจบเกมโอเวอร์นะคะก็เกมนะคะไม่มีอะไรต่อจากนั้นแล้วนะคะแล้วเขาก็เชื่อว่า every newborn นะคะทารกที่เกิดใหม่นะคะ every newborn mind นะคะใจของทารกที่เกิดใหม่นะคะเป็น blank slate ค่ะมีสภาวะแบบ blank slate ก็คือมาแบบว่างๆเลยนะคะคือถ้าเป็นมุมของชาวพุทธเราก็จะเชื่อว่าเด็กที่เกิดใหม่เนี่ยก็จะมีดวงจิตอยู่ภายในใช่ไหมมีจิตวิญญาณมีดวงจิตซึ่งก็จะcarry ก็คือจะบรรจุบุญบาปนะคะเรื่องราวในอดีตชาติต่างๆมาในดวงจิตนั้นด้วยแต่ว่า Atheist เนี่ยเขาเชื่อในวิทยาศาสตร์เชื่อในสิ่งที่จับต้องได้อย่างเดียวไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในจิตวิญญาณหรือดวงจิตใดๆเพราะฉะนั้นเขาก็เชื่อว่าใจเนี่ยของเด็กที่เกิดใหม่เนี่ยเป็นใจแบบว่างๆเลยไม่ได้มีอะไรสะสมอะไรมาไม่มีบุญบาปไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะ And when the brain dies, the mind is lost. Jansen Yes อันนี้ก็ดังที่ได้อธิบายไปสักครู่นะคะถ้าสมองตายปุ๊บนะคะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะความคิดอะไรต่างๆก็ดับไปด้วยเลยค่ะ Okay.But the brain is very important to atheists because there's no soul, no spirit. Jansen ดังนั้นสมองเนี่ยสำคัญมากนะคะในกลุ่มบุคคลแบบ Atheist นะคะเพราะสมองคือทุกสิ่งทุกอย่างที่สั่งการร่างกายแล้วก็วิธีคิดแล้วก็อารมณ์ Okay, but here's something that might have been on your mind. Atheist views on morality. Jansen ค่ะก็มาถึงสิ่งที่หลายๆท่านอาจจะสงสัยใคร่รู้นะคะก็คือ Atheist views on morality นะคะมุมมองของชาว Atheist นะคะหรือแนวคิดแบบ Atheist ในเรื่องของ morality คือคุณธรรม I'm gonna explain two main views, okay? Because unlike Christianity or Buddhism, atheism doesn't have one concept only.of what is right. Jansen ก็จะมีแนวคิดนะคะมากกว่าหนึ่งนะคะคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าก็จะมีหลากหลายแนวคิดอยู่ในนั้นนะคะ Okay, so on the left we have Humanist Universalism. Humanist means human. Universalism means something for everybody, something everyone can follow or do.Jansen นะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มของผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยก็จะมีด้านซ้ายสุดก็จะมีแนวคิดแบบหนึ่งแล้วก็ด้านขวาสุดก็จะมีเป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะคะในแบบซ้ายนะคะสีน้ำเงิน Humanist Universalism นะคะ Humanist Universalism ก็คือแนวคิดของแนวความคิดแบบว่าภาพรวมของมนุษย์เนี่ยเขาเชื่ออะไรบ้างค่ะ Okay, so that means humanity is the highest good, which means humans should function to make humanity better and happier. นะคะ Atheist ในกลุ่มด้านซ้ายนะคะกลุ่มด้านซ้ายนี้นะคะในแบบของ Humanist Universalism เนี่ยเขาก็เชื่อว่ามนุษยชาติเนี่ยเป็น the highest good เป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสูงส่งที่สุดคือเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ And maximize human potential. They say every human can get better, can improve themselves, and they should. เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมุมมองของเขาเนี่ยก็จะเชื่อในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพขั้นสูงสุดเลยนะคะของนี่ค่ะ human potential ก็คือศักยภาพความเป็นมนุษย์คือเขาเชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์มากๆเลยนะคะ
ราะฉะนั้นก็ทำยังไงที่จะดึงเอาศักยภาพของมนุษย์เนี่ยออกมาใช้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ And humans and science can create world peace and prosperity อาจารย์ชันเนี่ยและมนุษย์กับวิทยาศาสตร์นะคะสามารถที่จะสร้างสันติสุขสันติภาพโลกแล้วก็ prosperity ความเจริญรุ่งเรืองให้กับโลกใบนี้ได้มนุษย์กับวิทยาศาสตร์ค่ะ And remember it means that these atheists know that they will die and they will forget everything but they can still make a better world for future humans อาจารย์ชันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น Atheist ในกลุ่มนี้นะคะกลุ่มที่เขายังคือเขาเชื่อในศักยภาพของมนุษย์แล้วก็วิทยาศาสตร์เขาก็จะเป็นกลุ่มที่พยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับมนุษย์รุ่นหลังนะคะเขารู้ว่าถ้าเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยละจากโลกนี้ไปแล้วทุกอย่างคือดับศูนย์หมดนะคะแต่เขาเนี่ยด้วยความที่เขาเคารพในความเป็นมนุษย์ของตัวเขาเองแล้วก็มนุษย์ท่านอื่นๆเขาก็อยากที่จะฝาก legacy ฝากสิ่งดีๆเอาไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังค่ะ Thank you, Ajahn Chanya. That was Humanist Universalism. But on the other extreme is moral nihilism. It's when morality is meaningless. Ajahn Chanya? ค่ะแล้วเราก็จะมาดูกลุ่มฝั่งขวานะคะฝั่งขวาหมายถึงขวาของลูกศรในภาพนะคะแต่ก็จะมี Atheist อีกกลุ่มหนึ่งสุดอีกทางหนึ่งนะคะที่เชื่อในแบบของ moral nihilism นะคะก็คือว่าคุณธรรมหรือความดีต่างๆใดๆนั้นเนี่ย meaningless ไม่มีความหมายเลย Ajahn Chanya, P. Wood says, oh, sorry, I'm lost. What does nihilism mean? So nihilism is a belief that nothing matters. Even though you can see reality in front of you, they believe that it doesn't matter because you'll die, everyone will die, the world will die. So even if you build something great, it will be lost eventually and completely forgotten. Nihilism. Is it like zero, meaningless? Yes, zero. นะคะคือ nihilism ก็คือทุกอย่างเป็นศูนย์ทุกอย่างไม่มีคุณค่าใดๆนะคะ Does it come from the word like null? Oh, it comes from nil. Nil means zero. Null, nil. โอเคมาจากตัวเลขศูนย์นะคะก็คือความว่างเปล่าความไม่มีแก่นใดๆนะคะนี่คือ moral nihilism ก็คือ morality is meaningless คือความดีคุณธรรมใดๆนั้น meaningless มันไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีความหมายใดๆมันว่างเปล่า That's right, and nothing really matters. So I want you to understand that among atheists, some are motivated to do good, and some think that they have no motivation to do any of that. They do what they want, but they don't necessarily do it for some higher good. They just do what they do. นะคะแล้วก็ในกลุ่มด้านขวานะคะอีกทางหนึ่งนะคะที่เป็น moral nihilism เนี่ยก็เชื่อว่าความดีนั้นว่างเปล่านะคะไม่มีผลไม่มีความหมายใดๆนะคะ there is no right and wrong ไม่มีความดีความชั่วไม่มีถูกผิดนะคะ nothing really matters ไม่มีอะไรสำคัญให้ยึดเป็นแก่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในหมู่ของ Atheist ด้วยกันเนี่ยก็จะมีท่านที่จะเป็นแนวแบบทางด้านซ้ายมือเนาะก็จะเป็นแนวที่ยังสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับมวลมนุษยชาติเพราะว่ามีความเคารพในวิทยาศาสตร์เคารพในศักยภาพความเป็นมนุษย์นะคะของตนเองและของผู้อื่นก็จะพยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆเอาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังแล้วก็จะมีบางส่วนที่ท่านก็อาจจะเป็นแนวท
ตามในสิ่งที่ท่านรู้สึกว่าใช่นะคะก็คือไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดทุกอย่างไม่มีความหมายไม่ว่างเปล่านะคะก็อาจจะจะเป็นอีกแนวนั้นนะคะก็ค่ะ yes I think that do you think Aj.Andre that maybe more and more people are going towards moral nihilism or in your opinion I have no idea if more people are going towards moral nihilism, but I imagine the kinds of people moving towards moral nihilism might be suffering every day with their difficult, boring job or being bullied and pressured from above, and they can't see anything positive in life. So I really think that people are happier when they are a humanist universalist than a moral nihilist. That's what I think. But I'm pretty sure anyone who calls himself moral nihilism is free to disagree with that. Maybe they see that humanist universalists are just using up a lot of energy that they could just save by doing nothing or doing what's pleasurable instead. So like yeah thank you for your point of view นะคะ very interesting and insightful ขอบพระคุณนะคะมุมมองของอาจารย์อันเดรนะคะคืออย่างถ้าเป็น atheist ในแบบ humanist universalism เนี่ยท่านก็ยังพยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้โลกให้อนุชนรุ่นหลังนะคะแล้วก็ส่วนทางด้านขวามือคือถ้าเชื่อในแบบ moral nihilism คือความดีไม่มีผลไม่ว่างเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะใช้ชีวิตกันแบบน่าเห็นใจเหมือนกันนะคือสำหรับเดรู้สึกเห็นใจเพราะว่าอาจจะใช้ชีวิตแบบเป็นตามรูทีนตามกิจวัตรวันต่อวันนะคะแล้วก็ไม่มีเป้าหมายของชีวิตสักทีเดียวอะไรประมาณนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตตามสิ่งที่ปัจจัยภายนอกอะไรต่างๆที่เข้ามากระทบอะไรแบบนั้นนะคะก็น่าเห็นใจในบางประการค่ะโอเค thank you ค่ะอาจารย์อันเดร Okay, thank you for your help, Ajahn Chanya. I want to just look at this big arrow down below. I've written a spectrum of moral views. That means that these two positions are not the only ones. They are just two extremes. There are many different views all in between that atheists can believe. So you need to know that atheists have a broad range of ideas on what is right, what is wrong, and what we should do as human beings. And that relates to a question I got in the chat. Manok has got a question. It is similarly like Christianity, right? Well, I think that moral nihilism is absolutely disagrees with Christianity. But humanist universalism can probably work together with Christians and Buddhists and all other religions if it helps humanity. So moral nihilism would say God doesn't matter. God's not real. There's no heaven or hell to work. There's no heaven to work towards, and there's no hell to avoid. So I don't need to do anything. But the humanist universalist wants to create prosperity and peace for humanity now and in the future. So an atheist humanist universalist might say join a big temple activity that promotes world peace, for example, because they say, well, these other religious people, they believe in things that I don't believe in, but they want to make the world a better place, and I do too. Ajahn Chanya,
นะคะก็คือเอเทียสเนี่ยเขาไม่เชื่อในพระเจ้าเลยนะคะแล้วก็เชื่อในวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจคิดว่าไม่คล้ายศาสนาคริสต์นะคะเพราะว่าคริสต์เนี่ยชาวคริสต์เนี่ยเขาเชื่อในพระเจ้าเชื่อในจิตวิญญาณโลกหลังความตายอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเอเทียสเนี่ยเขาคือไม่เชื่อในเรื่องของพระเจ้าแล้วก็ไม่เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณใดๆเลยคืออะไรที่มองไม่เห็นอะไรที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้อะไรที่จับต้องไม่ได้เขาก็ไม่เชื่อเลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในหมู่เอเทียสด้วยกันเนี่ยก็จะมีอย่างที่อาจารย์อันเดรท่านบอกก็จะมีเป็นสเปกตรัมก็คือจะมีหลายๆแนวอยู่ในเอเทียสด้วยกันนะคะแล้วก็แนวสุดอันนึงก็คือยังเป็นกลุ่มที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยแต่เขาก็ยังสามารถที่จะ co-create สร้างสรรค์ผลงานร่วมกันกับกลุ่มชาวพุทธหรือว่ากลุ่มชาวคริสต์ถ้าเกิดมีโปรเจกต์ดีๆเพื่อมนุษยชาตินะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือแบบ moral nihilism เนี่ยอันนี้คือเขามองว่าความดีเนี่ยไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายคือโลกเนี่ยว่างเปล่านะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เขาก็อาจจะเป็นแนวแบบว่าใช้ชีวิตในตามแบบที่เขาพอใจนะคะประมาณนั้นนะคะ เราก็จะจับดีกันเนาะเรามองในมุมเข้าใจในมนุษย์ทุกท่านทุกรูปแบบนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกค่ะก็จะแตกต่างกันนะคะดังนั้นตอบคำถามก็คือถ้าเกิดเชื่อแบบเอเทียสแล้วก็คือไม่เชื่อในพระเจ้าแล้วก็ไม่เชื่อในโลกวิญญาณหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่แล้วค่ะ Okay, and we have another follow-up question from Manok. Do you have any classification of humanist universalism and moral nihilism? Like how many? 5 of them? I don't have a classification of how many there are, but I can give you some examples of systems that are compatible with atheism. One of them is, well, they usually come from philosophers. Okay, Aj.Andre? ค่ะอาจารย์อันเดรสามารถให้ตัวอย่างได้บางส่วนค่ะ So one is utilitarianism, which has nothing to do with any the supernatural. It's just that people should do the greater good, do whatever results in the greater good. Say, if you have to sacrifice one person to save 5 people, you should do it. Aj.Andre? If you have to sacrifice one person to save 5 other people? Yes. Oh, so this is part of atheist. No, not all atheists believe that. But Yeah. it's one of the many moral views that an atheist can have. I see ค่ะก็ดังที่อาจารย์อันเดรได้ชี้แจงไปนะคะว่าในกลุ่มผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าก็คือที่เรียกว่าเอเทียสนี้นะคะก็ยังมีความคิดแยกย่อยกันไปนะคะแต่หลักใหญ่ใจความของเอเทียสคืออะไรคะคือเขาไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในโลกวิญญาณเนาะนะคะอันนี้คือเป็นคอนเซปต์หลักนะคะไม่เชื่ออะไรที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้เนาะนะคะแต่ก็จะมีความหลากหลายอยู่ในกลุ่มคนที่เชื่อแบบนี้นะคะแล้วก็อาจารย์อันเดรยกตัวอย่างขึ้นมา1ตัวอย่างก็คือUtilitarianism, yeah. Don't worry, you don't have to. I know, but this is like some extra information that I'm learning from you as well. อันนี้ชัญญาก็เรียนเป็นความรู้ใหม่พร้อมๆกับทุกท่านนะคะก็จะมีศัพท์เฉพาะซึ่งอันนี้อาจารย์เด็กก็เพิ่มเข้ามาก็คือจะมีแนวความคิดแบบที่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องช่วยคน5 คนโดยที่ต้องเสียคนหนึ่งอ่ะคือถ้าต้องมีคนหนึ่งเสียชีวิตแต่สามารถที่จะรักษาคนเอาไว้5 คนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นต้นอันนี้ก็คือจะเป็นมุมมองของเอเทียสเช่นเดียวกันนะคะในขณะที่ชาวพุทธเราอาจจะมองว่าห้ามฆ่าเลยปณาติบาตคือห้ามฆ่าไม่ฆ่าเลยนะอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเอเทียสเนี่ยเขาจะมองในแง่ของการใช้ประโยชน์หรือผลประโยชน์ใหญ่ถ้าคนหมู่มากได้ประโยชน์แล้วเสีย
คนกลุ่มเล็กกว่าอันเนี้ยเขาอาจจะมองว่าก็เป็นยังเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือเป็นยกตัวอย่างขึ้นมาค่ะ Could you please type it down Oh yes, the name certainly. So you can research it in your own time. Exactly. Utilitarianism, and I'll give you one more example that is compatible with atheism, but it's not popular in the modern day because this was developed probably 300 years BC, so that's 2,300 years ago, called Aristotle's virtue ethics. Virtue ethics. Aj.Andre? I think we can dive deeper later. Maybe you can type down the concept and then we can talk about it later so that we can do you agree? Maybe just like the topic for now and then we can clarify like later. I don't want to get too carried away. Yes. To just know the basics here. Yeah, because like things might get a little bit complicated and off track a little bit. Yes. We're still on track, but yeah. ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามนะคะเป็นคำถามที่เรียกว่าเปิดโลกทัศน์มากๆเลยแล้วก็น่าสนใจมากๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะรวบรวมคำถามนะคะแล้วก็อาจจะทำเป็นอีกเซสชันหนึ่งตอนนี้อาจารย์ออนริก็จะให้หัวข้อนะคะที่เป็นซับเซตนะคะเป็นอยู่ในมุมความคิดของ Atheist นะคะโอเคในช่อง Chat Box ค่ะก็จะมีที่อาจารย์ออนเรเขียนไปนะคะก็จะมี Utilitarianism and also Aristotle's virtue ethics which is part of like the atheist views as well. No, it's not part of an atheist view. Not many atheists have never heard of it before. What I'm saying is that atheists don't know all of these things. They just pick one. They just do whatever they feel like doing based on their belief.But remember, because atheists don't believe in anything supernatural, they don't have any guiding light that tells all of them what to do. Religions that have a supernatural element normally have something very precise to aim for. And that's where their moral code comes from. But when you don't believe in anything supernatural, there's no guiding light, guiding star. Aj.Andre?So there's no guiding light or guiding star. That's why they believe in Aristotle? No, that's why they have various beliefs about what is moral and what is not. Okay, and Aristotle's here mean? Aristotle was a philosopher in ancient Greece. I know him. So you mean some atheists adopt his idea? Some, but not many. Okay. I mentioned it because...Aristotle's virtue ethics are the most similar system of morality to Buddhism. That's why I mentioned it. Okay, so because like atheists don't believe in Christianity, I mean they don't believe in God. That's why they try to find, say, their idols to look up to and maybe adopt some of their footsteps or some of the teaching. Not necessarily.Remember, religious people have something very concrete, very precise to aim for. But if you do not believe in the supernatural, you have no guidance. So you have to use your brain and think about something. But everyone thinks differently. That's why among atheists, there are many different views of morality. So some atheists adopt Aristotle's virtue ethics. Is that what you mean?Some, but not all. Yeah. Apart from Aristotle, who else? No, there are many philosophers with their own views that an atheist could listen to. So that means some atheists listen to the Buddha teaching as well. Yes, that's right. I see. ค่ะก็ด้วยความที่ atheist นะคะก็เป็นแนวเป็นตัวของตัวเองอะเนาะคือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถ้าเกิดมองในมุมของจะใช้หลักอะไรในการดำเนินชีวิตเขาก็อาจจะหาไอดอลของเขาหรือว่าบุคคลที่เขาคิดว่ามันตรงกับ
มันเขาชอบเขาถูกใจแล้วเขาก็อยากจะใช้ชีวิตในแบบนั้นก็อาจจะไปใช้แนวความคิดของอริสโตเติลนะคะซึ่งเป็นนักปรัชญาชาวกรีกนะคะหรือว่าเอเธียสบางส่วนก็คือทำตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีหลายๆกลุ่มที่เขาก็หาไอดอลหรือว่าหาแนวทางการใช้ชีวิตของเขาเพราะว่าเขาไม่เชื่อในพระเจ้าค่ะโอเค yes. Okay. Does that well, I hope that helps all of us understand atheist views on morality. Any comments, Ajahn Chanya? No ค่ะ Okay. We'll move on. So, atheism's view of theism. Can you remember theism? Theism is the belief in God or gods. Ajahn Chanya? Theism นะคะ Theism คือแนวความคิดที่เชื่อในพระเจ้าค่ะ So let's look at the picture on the left. Can you see the brain? The brain is very important to atheists. But look, this brain is suffering and it's trapped. It's locked. Ajahn Chanya? ในภาพนะคะเราก็จะเห็นว่าสมองนะคะโดนล็อกอยู่แล้วก็รู้สึกไม่เป็นอิสระค่ะ And what locked it? Religion locked it. Christianity or Islam or Judaism doesn't matter. The brain is stuck. But here's the lock and here's the key. And what is the key clinging to? Can you see the symbol here? That's an A symbol. And that A means atheism. Ajahn Chanya? ค่ะอันนี้ก็คือเราก็พยายามเข้าใจนะคะวิธีคิดนะคะของผู้ที่นับถือผู้ที่มีแนวความคิดแบบเอเธียสก็คือไม่เชื่อในเรื่องพระเจ้าใช่ไหมคะเขาก็รู้สึกว่าสมองของเขาเนี่ยโดนแนวความคิดเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยล็อกไม่ให้สมองคิดอะไรก็ตามบันเจิดอยากที่จะคิดมีอิสระเต็มที่อะไรแบบนั้นค่ะคือเขามองว่าศาสนาแนวความคิดแบบศาสนาขังเขาเอาไว้ทำให้สมองเนี่ยคิดได้อย่างไม่เป็นอิสระค่ะ So in atheism's view, atheism can unlock the brain and free it from religion, and then the brain can be free and happy. นะคะเขาก็เลยคิดว่าแนวความคิดแบบที่ไม่มีศาสนาไม่มีพระเจ้าเนี่ยจะปลดปล่อยสมองของเขาให้เป็นอิสระมากขึ้นAnd then look at this next picture. History of religion, according to atheists. It's a simplification, but I think it makes it clear. First, people worshipped magic rocks. Ajahn Chanya? ค่ะก็เรามาดูประวัติศาสตร์ของศาสนากันนะคะอันนี้ในมุมมองของเอเธียสเขานะคะก็คือตอนแรกเชื่อในหินมหัศจรรย์ magic rocks. Then people started worshipping magic animals. แล้วก็เริ่มไปเชื่อในสัตว์มหัศจรรย์สัตว์วิเศษค่ะ Then they started to worship magic invisible animals in the sky. แล้วก็คือเอเธียสเขามองว่าเนี่ยคนที่นับถือศาสนาเนี่ยเริ่มจากนับถือหินวิเศษแล้วก็มาเป็นสัตว์วิเศษแล้วเสร็จแล้วก็มาเป็นเหมือนกับว่าสัตว์ที่แบบว่า invisible ที่แบบว่าอยู่บนท้องฟ้าที่มองไม่เห็นที่จับต้องไม่ได้ที่แบบเห็นในท้องฟ้าต่างๆนะคะ And then people worshipped invisible people in the sky. แล้วก็ตามมาด้วยการนับถือบุคคลที่เขามองเห็นบนท้องฟ้าอย่างนี้นะคะ That's called polytheism. Ajahn Chanya? ก็คือแนวที่เราเห็นมีหลายๆคนนะคะอยู่บนท้องฟ้าก็คือเป็น
เหมือนคนที่เขาเชื่อในพระเจ้าหลายๆองค์ค่ะ And then people worshipping fewer invisible people in the sky แล้วก็นับถือคนจำนวนน้อยลงนะคะ1 คนหรือ2 คนที่บนฟากฟ้านะคะคือเขากำลังล้อเลียนนั่นเองค่ะนี่คือความคิดของเชิงกึ่งล้อเลียน ล้อเลียนเนาะหรือว่ารู้สึกว่าทำไมถึงไปเชื่ออะไรแบบนี้นะคะนี่คือมุมมองของ Atheist นะคะค่ะแล้วก็ yep and that's called monotheism นะคะก็ถ้าเกิดบุคคลที่เชื่อในพระเจ้าองค์เดียวก็จะเป็นอย่างภาพที่ล่าสุด Next ค่ะ people worshipping people who claim to have come from the sky แล้วก็จากนั้นก็วิวัฒนาการก็คือจากที่เชื่อในสิ่งที่อยู่บนฟากฟ้าอย่างนี้นะคะแล้วก็ตอนหลังก็มาเชื่อบุคคลที่อ้างว่าหรือเชื่อว่าตัวเขาเนี่ยได้รับคำสั่งให้ลงมาจากฟากฟ้า So the atheists here are trying to say that this is the story of Jesus, by the way. Okay. Yeah. And then finally, they start believing or listening to, following people who claim to speak for the people who claimed to have come from the sky. โอเคแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาก็เอเทียสเขาก็มองว่าคนที่นับถือศาสนาเนี่ยก็ไปเชื่อคนนะคะที่อ้างว่ามาพูดแทนบุคคลที่ได้รับคำสั่งให้ลงมาจากฟากฟ้า And then the final step of religion, the history of religion in the world is growing up to see that there's nothing in the sky but clouds and birds and the sun. นะคะแล้วก็ต่อมาก็คือ growing up การเติบโตขึ้นการเป็นผู้ใหญ่ขึ้นก็คือการที่ human basically believe in themselves natural things not supernatural things ก็คือการที่เชื่อในสิ่งที่มองเห็นสิ่งที่มีอยู่ในตามธรรมชาตินะคะพิสูจน์ได้จับต้องได้ so this is the atheist view right is it sort of like a mockery or yes this is a mockery นะคะอันนี้ก็อย่างที่ชัญญาบอกไปก็จะเป็นแนวดูเหมือนล้อเลียนขบขันนิดนึงนะคะของผู้ที่เขาไม่เชื่อในพระเจ้านะคะไม่เชื่อในศาสนาเขาก็มองว่าเนี่ยมนุษย์นี่ทำไมถึงไปเชื่อในหินในสัตว์ในสิ่งที่อยู่บนฟากฟ้าในพระเจ้าหรือคนที่แบบว่าอ้างว่ามาจากพระเจ้าอะไรแบบนั้นจริงๆแล้ว growing up การเติบโตที่แท้จริงหรือว่าการเข้าใจโลกที่แท้จริงก็คือการเชื่อในสิ่งที่ตามองเห็นเท่านั้นแหละในสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติเท่านั้นแหละนะคะประมาณนั้นค่ะSo yes it's true many atheists do mock religion Okay thank you ค่ะ Yeah but I want you to reflect on this and try to figure does Buddhism have anything to do with this? No. Because in Buddhism, people respect the Buddha, who was a human being. The Buddha wasn't a rock. He wasn't a magic animal. He wasn't a magic animal in the sky. He wasn't an invisible person in the sky. He wasn't one person in the sky. They didn't worship him because he came from the sky, and so on and so forth. Ajahn Chanya? ใช่เลยค่ะอาจารย์เรย์บอกว่าแต่อย่าลืมว่าศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะเพราะว่าศาสนาพุทธนะคะก็คือเราเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าซึ่งท่านก็เป็นมนุษย์เนาะก่อนที่ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นมนุษย์นะคะแล้วท่านก็เชื่อมั่นในศักยภาพความเป็นมนุษย์ของท่านแล้วก็ของมนุษย์คนอื่นๆเช่นกันท่านก็ฝึกฝนตัวเองจนได้มาเป็นบุตดาแล้วก็ให้คำสอนสัจธรรมของเราผ่านการนั่งสมาธิการฝึกจิตต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ยก็คือจะไม่
ไม่ควรที่จะถูกล้อเลียนใดๆหรือว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เอเทียสบางส่วนท่านจะมองว่าแบบไปเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นไปเชื่อในแบบอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านก็เคยเป็นมนุษย์ปุถุชนแล้วท่านก็พัฒนาฝึกฝนเพิ่มพูนศักยภาพของท่านจนท่านได้มาเป็นพระพุทธเจ้าของเราอย่างที่ฉันได้อธิบายไปนะคะ yes ถือว่าศาสนาเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ yeah that's why I understand why atheists listen to the Buddha's teachings right yeah นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมอย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่ atheist เนี่ยเขาไม่เชื่อในพระเจ้าใช่ไหมคะเขาก็พยายามหรือว่าอาจจะหาไอดอลใดๆก็ตามที่เขาสามารถที่จะนำคำสอนของท่านเหล่านั้นเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะก็พระพุทธเจ้าของเราก็เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญนะคะที่ Atheist ก็คือผู้ที่เชื่อในวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ยังนำคำสอนของท่านเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอยู่เพราะว่าคำสอนของท่านเนี่ยก็คือเห็นผลได้ในปัจจุบันชาติแล้วก็มีหลายอย่างที่พิสูจน์ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะBut remember, not all atheists have the same amount of knowledge about world religions.So the most uneducated atheists will simply think Buddhism is like other religions with a god or gods. Okay? So you can't judge an atheist. You can't judge a book by its cover, so to speak. Aj.Andreค่ะแล้วก็ที่อาจารย์อันเดรอยากจะให้พวกเราจำเอาไว้นะคะก็คือว่าอย่างที่เราได้คุยกันมาเรื่อยๆเนาะว่าเอเทียสหรือผู้ที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในโลกวิญญาณเนี่ยนะคะเขาเองก็มีหลากหลายแบบนะคะในกลุ่มของเขานะคะก็ไม่ได้เชื่อเหมือนกันหมดแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือไม่เชื่อในพระเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอเทียสบางท่านเนาะใช้ว่าบางท่านก็ยังไม่เข้าใจในศาสนาพุทธของเราเนาะคือเหมือนกับว่าเขาก็ยังมองว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นเหมือนก็อดเป็นเหมือนพระเจ้าอะไรแบบนั้นนะคะคือเขาอาจจะยังไม่ได้ให้โอกาสตัวเองมาศึกษาว่าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านก็เคยเป็นมนุษย์ปุถุชนนะแล้วท่านก็ฝึกฝนตัวเองนะคะด้วยการเข้าหาครูบาอาจารย์แล้วก็นำคำสอนมาฝึกตัวเองหลักๆก็คือชนะใจตัวเองฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้นอย่างนี้นะคะเรียกว่าไม่ได้พึ่งพาปัจจัยภายนอกไม่ได้พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้พึ่งพาพลังวิเศษอะไรจากข้างนอกตัวท่านเลยคือมาจากในตัวท่านและสิ่งที่มีอยู่ในตัวท่านทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอเทียสบางท่านอาจจะไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้พวกเราถ้าเกิดไปเจอเพื่อนๆนานาชาติเนี่ยก็อาจจะลองเล่าให้เขาฟังนะคะโดยเฉพาะเล่าให้เพื่อนเอเทียสเนาะก็คือที่เขาไม่เชื่อในพระเจ้าแล้วก็เชื่อในวิทยาศาสตร์ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีหลายๆอย่างที่เขาอาจจะนำไปปรับใช้ได้เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็นำไปทำให้เกิดประโยชน์เห็นผลเลยในทันตาหรือว่าในปัจจุบันชาตินี้นะคะแล้วก็อาจจะอธิบายให้เขาเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านฝึกตัวเนี่ยด้วยตัวของท่านเองเลยนะไม่ได้แบบว่าอาศัยการพึ่งพาจากปัจจัยใดๆข้างนอกเลยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจถ้าท่านทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันเราสามารถพัฒนาศักยภาพของเราได้เช่นพระพุทธเจ้าค่ะ yes okay Thanks, Jansen. It's a bit long. See, I got carried away as well. I'm sure it was good quality stuff. We've got some questions in the chat, but I'm just going to attend to them at the end because we are very close to the end. Hang on a moment. So, now finally, there's a new kind of atheism called New Atheism. So, I've been scribbling again. Now, New Atheism is against religion. Here's a quote. I am against religion because it teaches us to be satisfied with not understanding the world. From Richard Dawkins, famous and successful biologist. Aj.Andre? ค่ะแล้วก็มีแนวความคิดใหม่นะคะในยุคนี้นะคะคือ New Atheism นะคะคือ Atheist แบบใหม่นะคะก็เหมือนเดิมคงคอนเซ็ปต์เดิมก็คือ
ไม่เชื่อในศาสนาไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นะคะโดยคุณริชาร์ดดอว์กินส์นะคะท่านก็บอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับศาสนาเพราะว่าศาสนานั้นสอนให้เรานั้นน่ะพอใจกับการไม่เข้าใจโลกโอเคอันนี้เป็นมุมมองของท่านนะคะ So that's new atheism. So watch out. If you encounter a new atheist, you might have to answer some interesting questions. But luckily, people like Richard Dawkins are really well educated in religions in general. So they know that Buddhism is not about gods. So they don't really attack Buddhism. So I guess you've got that going for you. Ajahn Chanya? ค่ะก็อาจารย์อเรกก็เหมือนกับว่าอยากให้พวกเราเข้าใจว่าโอเคเวลาเราคุยกับชาวต่างชาตินะคะชาวตะวันตกเป็นต้นอย่างนี้นะคะก็ถ้าเรารู้มุมมองของเขาว่าถ้าเขาเป็นเอเธียสคือเป็นผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในโลกวิญญาณไม่เชื่อในสิ่งที่จับต้องไม่ได้สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เนี่ยถ้าเราไปคุยกับเขาเรื่องของ supernatural เรื่องของปาฏิหาริย์เรื่องของละเอียดอะไรแบบนี้เขาก็อาจจะออกตัวนะคะแรงบ้างไม่แรงบ้างแล้วแต่บุคคลเราก็จะต้องเรารู้ไว้ใช่ว่าก็ดูทรงคุยกับเขาก่อนว่าเขาเป็นแนวไหนนะคะประมาณนั้นค่ะ yes yeah I mean it's good to know right that like when we talk to like the international friends it's really useful to know what type of beliefs that they hold so that we can approach them appropriately to create world peace and good relationships between each other. Yes, that's good. That's good. So we'll talk more about this in later episodes, but let people talk to you about what they believe. And with this knowledge you've learned, you can pick up an idea of their worldview and you can adjust your whatever you're about to say accordingly to promote peace and cooperation. อาจารย์ชัญญาค่ะอาจารย์อเรก็ได้สำทับนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าดังนั้นเนี่ยเวลาเราคุยกับเพื่อนต่างชาติของเรานะคะก็เป็นการดีที่เราอาจจะรับบทผู้ฟังที่ดีก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้เข้าใจเขาว่าเขามีมุมมองแบบไหนนะคะแล้วเราก็จะได้เข้าหาเขาหรือว่ามีวิธีการสื่อสารกับเขาในแบบที่เข้าใจซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายเนาะเหมือนกับว่าถ้าเขาเป็นเอเธียสแล้วเราไปฮาร์ดเซลหรือว่าไปพูดในอย่างที่บอกไปนะคะสักครู่นี้เนาะไปคุยเรื่องจิตวิญญาณเรื่องละเอียดเรื่องเหนือธรรมชาติกับเขาเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกไม่เชื่อหรือว่ารู้สึกไม่อินกับเรานะคะดังนั้นก็ให้เราฟังเขาว่าเขาเป็นแนวไหนแล้วเราก็จะได้คุยกับเขาได้อย่างสร้างสันติภาพสันติสุขซึ่งกันนะคะและกันอย่างนี้นะคะรู้เขารู้เราแล้วก็จะได้เข้าใจกันแล้วก็คุยกันอย่างมีความสุขแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆด้วยกันค่ะ Okay, thanks, Ajahn Chanya. This is, as always, I want to talk a bit about what worldviews think of the future. I want to keep it brief. Atheist views on the future. Well, they say the Earth is always at risk of disaster and will eventually be lost. For example, the sun will eventually expand and burn up the Earth in millions of years. Ajahn Chanya? ค่ะก็ในส่วนของมุมมองในอนาคตนะคะของเอเธียสนะคะเขาก็เชื่อว่าโลกของเรานะคะก็ at risk ก็คือเสี่ยงต่อdisaster นะคะก็คือสิ่งไม่ดีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ในที่สุดเราก็จะสูญหายไปค่ะตามกระบวนการนะคะโลกของเราก็จะwhat happened is that what will happen to the sun and earth expand. The sun will expand and become so hot that the earth will be burned up.
I see ก็คือในแนวแบบวิทยาศาสตร์ด้วยก็คือเขาเชื่อว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะแผ่ขยายมากขึ้นแล้วก็จะดับโลกของเรานะคะ And by the time that happens, well, humanity may continue on other planets or use technology to avoid death, such as uploading the mind into a computer, and the computer can live on forever. Aj.Andre? นะคะโอเคนอกจากเชื่อว่าเดี๋ยวโลกเราก็คือจะดับสลายไปเพราะว่าด้วยที่พระอาทิตย์จะเหมือนกับจะเผาไหม้โลกของเราเนี่ยนะคะในอนาคตก็ยังเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยก็สามารถที่จะย้ายไปอยู่ในดาวเคราะห์อื่นๆได้นะคะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการหลีกเลี่ยงความตายได้ค่ะ Thanks, Aj.Andre. But that's just the Earth. Remember the big video you watched about the entire universe? Scientifically, atheists, well, scientific people, believe that the universe may eventually be no longer able to have any life in it, anywhere in the universe. So all things will just end one day. Aj.Andre? นะคะแล้วก็ eventually คือในท้ายที่สุดนะคะจักรวาลนี้ก็อาจจะไม่มีค่ะจะไม่มีจักรวาลนี้ที่จะสนับสนุนการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตใดๆเลย All right. Yeah. Summary of the atheist worldview. Supernatural? No supernatural. Natural? Yes. Or you could say physical? Yes. Spiritual? No. No belief in God. Belief in the physical universe. Humans are only physical beings. They have a range of morality concepts, and their motivations are not based on the supernatural. Aj.Andre? นะคะก็สรุปนะคะในมุมมองแนวความคิดนะคะแบบ Atheist นะคะแบบชาวแบบกลุ่มคนที่เราเรียกว่า Atheist นี้นะคะก็คือไม่เชื่อในพระเจ้านะคะแล้วเชื่อในอะไรล่ะเชื่อใน the physical universe จักรวาลที่ประกอบไปด้วยสสารนะคะhumans มนุษย์นั้นเนี่ยก็เป็นแค่ physical being สังเกตคำว่า physical มาเยอะมากนะคะในความเชื่อแบบ Atheist ก็คือมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบมีในเรื่องของกายภาพนะคะเท่านั้นนะคะไม่ได้มีกายละเอียดไม่ได้มีมิติอื่นๆใดในมนุษย์นะคะก็คือเป็นแค่สสารเป็นแค่ร่างกายอย่างนี้นะคะแล้วก็ range of morality concepts แล้วก็แนวความคิดแบบคุณธรรมนั้นก็มีหลากหลายกันไปอย่างที่เราเรียนกันไปนะคะว่าก็มีทั้งแบบที่ไม่เชื่อในเรื่องของความดีเลยความดีไม่มีอยู่จริงนะคะไม่มีความหมายใดๆกับยังมีกลุ่มที่ยังเชื่อในศักยภาพความเป็นมนุษย์แล้วก็การสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้แล้วก็มนุษย์รุ่นหลังนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มาจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติเพราะว่าเอเธียสจะเชื่อในสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาสิ่งที่พิสูจน์ได้สิ่งที่มีอยู่ตามจริงในธรรมชาติเท่านั้นค่ะ Thank you, Aj.Andre. That's the end of the presentation. It's time to address the questions that we've got. If you have any question, please write it down. We've got some time. So here's a question from Manor. Do you think Buddhism is based on the fact of life or not? Because of the real Buddhism never taught to believe. Could it be part of atheism as well? The last part, can Buddhism be part of atheism? Yes. And what I mean by that is atheists can be Buddhists. Aj.Andre? Atheists can be Buddhist ใช่ค่ะผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้า
ก็สามารถเป็นชาวพุทธได้ใช่ไหมใช่เพราะว่าจริงๆแล้วศาสนาพุทธของเราไม่ได้สอนให้เชื่อในพระเจ้าจริงไหมคะเพราะฉะนั้นก็ใช่ค่ะนะคะ But remember yeah so that means if I'm Buddhist I can call myself a type of atheist as well yes yeah exactly yeah got a lot to say about that but also remember that an atheistic materialist can also be Buddhist but they won't believe anything supernatural อาจารย์ใช่ไหมนะคะโอเคนะคะอย่างไรก็ดีนะคะด้วยความที่เอเธียสไม่เชื่อในพระเจ้าใช่ไหมคะซึ่งเขาก็อย่างที่บอกว่าเขาก็อาจจะยังใช้คำสอนหรือว่าทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือของอริสโตเติลหรือว่าของบุคคลใดที่เขารู้สึกว่าเขาสามารถนำหลักการใช้ชีวิตเนี่ยมาปรับใช้ได้นะคะอย่างไรก็ดีนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมาเป็นชาวพุทธหรือดำเนินตามพระพุทธเจ้าเนี่ยแต่เขาก็จะไม่เชื่อในเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องของโลกหลังความตายหรือว่าเป็นเรื่องของภพนี้ภพหน้านะคะเขาก็อาจจะเป็นชาวพุทธในรูปแบบที่เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าในรูปแบบที่เขาสามารถที่จะเห็นผลได้จริงในปัจจุบันชาตินี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะอาจจะยังไม่ได้เชื่อในคอนเซ็ปต์ที่พิสูจน์ไม่ได้อย่างนี้ค่ะซึ่งก็คิดว่า I think that modern people well I cannot speak for the whole but I think that I can see some people in my life are like they are atheist in a way that they still call themselves Buddhist they're still Buddhist but they don't believe in the afterlife you know what I mean yeah that's right in my Buddhist studies I learned that Buddhism you don't have to call it a religion you could call it a philosophy and if you call it a philosophy or a way of living then it's really inclusive Ajahn Chanya can you elaborate on inclusivity inclusive in terms of it means that actually any kind of person can be Buddhist if they try by following 5 precepts and yeah like for example they could be Christian say they could be Christian Buddhists atheists they could be atheist Muslim Buddhist Muslim yeah. Buddhist yeah they could be any type of persons with whatever beliefs and still if they take 5 precepts then that means they still embrace Buddhism and they are Buddhist in some sense that's yeah ค่ะ oh this is very interesting ใช่ค่ะทุกท่านค่ะอาจารย์ Andre especially if they don't believe the supernatural parts of Buddhism so for example a Christian might believe in all of the supernatural parts of Christianity like God and Jesus and how Jesus died for sins but they might think the Buddha said some interesting things and they can help me live better they can help me be a better Christian ค่ะคือถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้นะคะสามารถได้รับประโยชน์และความสุขจากการนำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปรับใช้นะคะโดยที่เขายังเป็นชาวคริสต์เป็นชาวมุสลิมหรือว่าเป็นเอเธียสคือไม่มีศาสนานะคะไม่เชื่อในพระเจ้าก็ได้นะคะเพราะว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยในมุมมองของอาจารย์ Andre เนี่ยก็เป็นสัจธรรมนะคะเช่นเรื่องของศีล 5นะคะการนั่งสมาธินะคะอย่างนี้เป็นต้นก็คือเป็นของกลางเป็นuniversal concepts right like 5 precepts meditation mindfulness นะคะ these are universal practices เป็นสิ่งที่ไม่ว่า
บุคคลใดจะนับถือศาสนาใดหรือจะไม่นับถือศาสนาหรือจะเชื่อในพระเจ้าหรือไม่เนี่ยก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้งหมดแล้วก็ถือว่าเขาก็มีความเป็นชาวพุทธอยู่นะคะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ yes Okay, thank you, Ajahn Chanya. I think I'm pronouncing it right. AOH Heart or Heart has a comment. I don't know if it's a question or not. Could you please talk about it, Ajahn Chanya? ค่ะนะคะเอา lovely admin นะคะ Miss O นะคะ want to say that อาจารย์ give such a clear explanation yeah really good ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ no okay I will just like do this thank you right Thank you. ขอบคุณอาจารย์เลยค่ะ yes Okay. Do we have any more questions about today's lesson? ถ้าท่านใดมีคำถามนะคะก็ส่งคำถามมาได้เลยนะคะเรียนเชิญค่ะ Manok has said a lot of Thais are superstitious, not a real Buddhism. And it is true, Buddhism is a philosophy. So if a Thai person is superstitious, but not real Buddhism, yeah, superstitious. So it means they are not atheistic materialists, because atheistic materialists are not superstitious, because superstition involves the supernatural. Yes. I've got an interesting word for you. I'll just write it down. Okay. Remember how there was a list of words about different kinds of beliefs? Let's go to it. Right at the beginning. Theism, monotheism, polytheism, pantheism, atheism. I've got one more word for you if you're interested. Non-theism. Or non-theistic. Can you see that in the chat, Ajahn Chanya? Non-theism, non-theistic. Yes, okay. So non-theism is a noun. Non-theistic is an adjective. Non-theism is similar to atheism, but it doesn't really mean no belief. It just means that what you're talking about has nothing to do with gods. Ajahn Chanya? So, and what is it about, essentially? Essentially, I'll give you a sentence. Buddhism is non-theistic. It means that the teachings and practices of Buddhism have nothing to do with God, which means if you believe in God, that's fine. You can still practice Buddhism. Okay. So what is the difference between non-theism and atheism? Non-theism is not exactly a worldview. Non-theist, it really applies to something that already exists. So Buddhism is non-theistic. It means, so Buddhism has no gods, sure. But when you say non-theistic, it means it doesn't relate to gods. Just like engineering doesn't relate to gods. And statistics doesn't relate to gods. The law of gravity doesn't relate to gods. Ajahn Chanya? Yeah, so these terms is more like the relation, the relevance. Relevance, yes. It has no relevance to God. Buddhism has no relevance to God. Essentially that. Yeah, essentially. Okay. ค่ะเดี๋ยวเราจะบอกว่าศาสนาพุทธนะคะใช้คำคุณศัพท์ non-theistic นะคะก็คือไม่มีพระเจ้าหรือไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าก็ได้ค่ะ non-theistic นะคะ So if someone asks you, or if an atheist asks you,
what kind of religion is Buddhism? You can say Buddhism is non-theistic. Okay. Thank you. But if you don't want to say it, you don't need to know. Don't need to say it. Any more questions from anybody? You can also ask a quick question about a past lesson if you want. We've got 5 more minutes. So basically, if you want to clarify to any new to Buddhism, we can say that Buddhism is non-theistic to let that person know that there is no God, no concept of God in Buddhism. It's more than that. Non-theistic is more than there is no God in Buddhism. It means that it might be compatible with theism. You could say meditation is non-theistic, which means you don't have to have a God to meditate. Okay. I see. Or you could say the 5 precepts are non-theistic. You don't have to believe in God or not believe in God. You can do them and you will benefit from them in this current life. โอเคนะคะก็คืออธิบายได้เราใช้คำคุณศัพท์นี้นะคะอธิบายได้ว่าคุณไม่จำเป็นคือศาสนาพุทธเนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเจ้าใดๆเพราะฉะนั้นคือหมายความว่าถึงคุณจะเชื่อในพระเจ้าหรือไม่เชื่อเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมานำคำสอนนะคะบางประการที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถนำไปปรับใช้ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีล 5หรือสมาธิเนี่ยนะคะนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะคือไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะมีว่าคุณจะต้องเชื่อในพระเจ้าหรือไม่นะคะไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามคุณก็สามารถที่จะนำสิ่งดีๆในศาสนาพุทธไปปรับใช้ได้เพราะว่าศาสนาพุทธก็มีแง่มุมที่เป็นแนวหลักปรัชญาในแนวที่นำไปปฏิบัติได้โดยคนทุกคนในโลกใบนี้ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดๆนับถือศาสนาแบบที่มีพระเจ้าหรือไม่ก็ตามคือดีกับทุกๆคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ Okay. So that's the end of the presentation, everybody. Thank you for joining and thanks for your attention. Your attention span is very long to the last 2 hours listening to this. And thank you, Ajahn Chanya, for being a brilliant translator and giving some extra explanation. Thanks. Okay, you're very very welcome ค่ะอาจารย์ Andre ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะนักเรียนทุกท่านแล้วก็ผู้เข้าชมทุกท่านนะคะ Thumbs up Great ยอดเยี่ยมนะคะทุกท่าน